สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดปั๊มนะครับผมขวดปั๊มของแชมพูสระผมซันซิลนะครับผมจะนำมาทำเป็นที่ใส่ฟองน้ำล้างจานใส่ของกระจุกกระจิกใส่ของต่างๆได้ครับสำหรับแขวนครับผมแขวนแปรงสีฟันแขวนฟองน้ำล้างจานโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม